ตาในช่องปานินะเวกพี่น้องมัวเก่งตัวนี้ละซ้อมนี้เลยงะดิเซมบาซ้อมนี้และลีนี้ตรงองตรงที่ตายนะจิงจังเป็นลงดัมบอลนี่ฮีกุมขัดเป็นต้มมามาฮีไอ้ส่งเลยตรงอีกกี่เฮลนาเป็นไอ้แหละอีเทเต็กสมาบังนะมันลางมาไม่นะกุมขัดสุงาทุบยังเป็นตัมมาอาหุ่นเบลตัมมาตัวกี่บังฮีตัวเห็นตัวนี้ตักเลยตรงทุบยังส่งปานินะอิสราเอลลัมบูร์พุยนะอาตัมจอเกนสอมยังอิสราเอลเตย second phase กิเลมนาบอลดิงเป็นตัวดีเซมบาค่าองเบลียนเละจันวารีค่ากิปันดิงเฮนตัวลายตักกอยจังดินมุนาตรงเฮียมใจจงอินะเกนดิยังอามาไซนะตัวทูเกนใหม่นะดีเซมบาค่าซ้อมนี้และงานนี้และคริสต์มาสลงดัมบอลที่ตายนะแล้วพวกเตยพวกบังมาฮีคริสต์มาสอีจีเป็นอีแนวไลน์นั่นนวมจอฮีจินตัวกุมสังไม้กุมจังนวมจอจีบังสังนะนุ่งกุมเป็นนวมจอนุ่งกุมเป็นนวมจอกันแนวไลน์คริสต์มาสตัวตึงกระเซบคักตัวไอเกลนุปีปาปีเตบังเฮเลกขังโนไลน์ตัวตึงกระเซบคักจีนะขังโนเตจงอินกันแนวไลน์คริสต์มาสว่านวมเป็นในกิจีนะคริสต์มาสจีเป็นตัวกุมสังไม้กุมหอยจอจีดิงสังนะอาเบยสาหอยจอฮิเดนะฮิมันนะอีมายของก้อยสักปัสยันองเปียคริสต์มาสเป็นตัวกุมอันวมเทยาจังหมายกุมองหอยจอยนเตจิลามิดนาโตตัวกุมปัสยันองเปียคำพันนาเป็นอีกข้าสวเฮลโลดิงตัวทางเป็นวมฮีไงจูจุบชแนลอีปัตตุงลามินเบลปัสยันทุเกนนาของมาจงกะฮิเทยากะเกนนาฮินะคริสต์มาสอิจิเป็นลายช่างทูซอนจอหังลายช่างทูสุงอามาเตตัวทูจีเลสางสวกินกูเตละกาองมาอินนาเนยินจิตักมาหิมันินปัสยันเปียนเซียอันนี้นะกะเทจานโอฮีจาลายเสียงโทสุงกิกะเลยตัวทูจีเลสังสวกินจินกิกะลาจอเสียงโทสุงตัวทูเป็นอากิปัจจิเลนอมฮีปัสยันตอมขอมีตัวทูเป็นปัสยันเฮียตัวทูจีเลสานองเปียงฮีจีหินะปัสยันกัมมัลเป็นอากิมุเทยอากิลองเทยนาเปียงฮีทูอาจิเป็นมังไลนะอวดจีนะกัมมัลฮีนะอากิมุเทยอากิลองเทียเปียงฮีปัสยานีอเกนลิมแต่เป็นเลยตัวอากิมุเทยอากิลองเทียเปียงฮีปัสยานินขวากเปียงเฮนจีนะขวากเปียงฮีปัสยานินตุยเตเปียงดิงนาเตเปียงดิงนี่ขัดปันนิงกนี่รองปัสยานนาบอลโตจัดนะอาเวกปีนอากัมเปานาตัวบอลฮีนะอากิมุเทยอากิลองเทนเปียงฮีมีหิงเตตัวดำมาจีเลยสองตัวดำนาเป็นจีเลยซานเปียงนะนัดนาเบยนะดำนาเปียงฮีตัวนั้นโตปากกัมมัลเป็นจีเลยซานเนอากิมุเทอากิลองเทอากินเนเทตัวเปียงไทยเป็นปัสยันกัมมัลอินเกย์กลายบุเกลมาสักเป็นใบลำตะการเลียนปีเซมนาจีตัวกังเกลนาสงะมีหิงเป็นปัสยันินอามาลิมเลเมลโซนาของบอลเฮเจปัสยันลิมเลเมลอิจิเป็นบางยามจิตกิสัยอตัมโซกะเกนหินะมิดนี้ในคนนี้ในแค่นี้ในมัตหิมิหิงอิกิมุเทอิเปียนเซียอากิมุเทอิเปียนเซียตัวเป็นปัสยันลิมเลเมลสุดนาฮิริงยามเย็นเตนานะตัวหิมิหิงอากิมุเทอิเปียนเซียปัสยันลิมเลเมลสุดนาฮิเลเย็นตานานะคนนี้ในแค่ดานมาจงนี้อันนี้มิดจงนี้มาในบิลจงอันนี้เย็นเตนาจงบังปัสยันตัวกิสุนเปียนฮีจิเทดิงยามตัวเป็นกิจิเทเลียนโลตัวนั้นปัสยันเป็นอากิมุเทโลป้าเป็นอากิมุเทนาเตตัวมากิสุนเทโลตัวไอจะอากิมุเทโลปัสยันเป็นอามาอิสุดนาจงอากิมุเทโลนาเตมาฮิโกอินตัวสงกะเกนเป็นบักขัดบางยามจีแลกัมเปานาปัสยันินอบอลสันนาเข้มเปส่งปานินะอามาบังกัมเปาเทียบอลเป็นมิหิงเบโกมินะกัมเปานาเป็นกิมุเทโลตัวเป็นปัสยันลิมเลเมลอิสุดนาคัดฮิเลียนินะปัสยันินอามาอปาวจังนาแต่เปียงสังมาบังมิหิงเดนอปาวส่งจังนาแต่เปียงสังนาในตัวหินตัวทูจีเลสังสวกินจีนาสงมิหิงแต่กัมเปานาส่งเป็นอีไม้ลำอาดีงัดทุบปีมาอีเปาบังเหรียญส่งเปียงไทยตัวป้าใจช่วยองเดียนนะสงฆ์ส่งมาแต่นักกำเป้านะบางองเปียงดึงฮีจีแต่กิปันมุนตั้มปีเป้านักสงให้ส่งกำเป้านะทุกปีนะนั่นกิเกลินตัวกุมคริสต์มาสดิ่งนะคริสต์มาสเมสซ์ตอมโนจิขันเกนี่จิแหลงเป็นทูเป็นจีเลสาสวกทยามีหิงเตอีปัสยันอิสุนนะขัดส่งให้มันนะอีกำเป้านะเตเป็น
อาจิดำกำมัลอิสัดพดดิ้งตัวแม่ใส่นาองเกนวมหิงกำมัลจิดำอาจังโซเป็นเตมาอซงอปุมปีจีดามากำมัลจิดำอันนี้เตียงยันมาอซงอาลัมปีกิหงจะเวปอลคัดเตนาคัดเซมดิ้งทุ่มปะหอยโลลำเย็นปะตัวรันนำเป็นหอยเฮ็ดโลโซอหิมานินะอามาสเป็นนินะอินุนตากนาสุงอโลจินนังกัลมาซากำปาวจิดำนาเนกำปาวจิดำเนดิ้งปอลสตีฟวัตส์มาปอลสตีฟลำเบกแกนดิ้งทูเป็นจีเลสานเปียงไทฮีตัวจังปัสยันกำมัลเบลาให้เล่อิสยาเตนตัมเวปีองเกนสาหินะปัสยันกำมัลตัมปีอิสุงไอโกยาอีกำปันอิปุลักเขียดเล่ตัวอิปุลักเขียดปัสยันกำมัลทูเป็นอินุนตากนะสงอากิมุเทอากิลองไทยอากิเนเทยินเปียงไทฮีจิตัวคริสต์มาสเมสอีเดนนะตัวนี้ตาเน็ตชแนลทางเปียมีมัลขัดกิมจัดอีนุนตากปีไทยดิ้งอะตอมเป็นนี่นะองเกนว่าไม่ไงอินเสียพาสต้าขององเซมดิ้งในของน้องเที่ยวเลยมาแต่ตัวเวลาไหนเกย์เดือดสามินะตัวลายตักเลยตัวทุบยังมั่วจิวสเตลมาไปพอดนี่นะตัว second phase กิเลมนะบอลนังเป็นบางจากิตซ้อนมาหินะหุ่นสดเซมและ fast phase กิเลมนะมาซะตัวเลตัวเท้ากิโลนอนโลดิ้งจีนางอนกิปาลสัตคัดให้ดิ้งฮีจีอาลงฮีหมอนาตั้มพิอมฮีอินฮี channel ส่งปนิเกนเทเซลมาบังอินะกิเลมนาจีของกำจำจีเตของเป็นตัวนี้อาเซมนี่ไอจีอากิทุกกิมเลียนุแหละไอเทเลตัวนี้อาเซมปาดิ้งตัวเกย์เลส่งจิงจังเซมปาดิ้งตัวนี้ทุกกิมนาบอลเป็นหมายค่าของจังฮิเลเป็นตัวทุกกิมนาเป็นแปลงเซมินะตอบนาเบย์แล้วไทยตัวหินเอาตัวบาค่าซ่อมเลยทุมเนียอิสราเอลฮามาสเตกิเลมไทยนางเล็ดมาทูเป็นอันนี้ซ่อมกวางจิงโตเป็นมาดิ้งฮิตาตัวนี้ซ่อมกว่าสุงะ second phase เป็นตัวรงซมโนโซนายโลวินะ pressure พิยากิตซ้อนมา second phase กัลสวนดิ้งฮีจากิเกนี่December ค่าซ่อมนี้เล็กขันนี้นะ US เตนอามาวีเซเนตาเตฮิเซเนตาปาเบลลินไซกราฮัมกิจินะ channel สงฆ์มงไงดิ้งยังโดนัลด์ทรัมป์อี policy อนักปมมาเตฮี US เตเซเนตาเตอิจิสงะลดดอสงะจิปังนี่มั้งรูปโปรแกรมลำอมดิ้ง Democratic ลำอมดิ้งโดนัลด์ทรัมป์เบลาเลียมาตัวมวิลเวลอามามีมาละยังอามาอิง government team สงะปาร์ตี้นี่อมฮีนะตัวลินไซกราฮัมเป็นโดนัลด์ทรัมป์อีรูปโปรแกรมปาร์ตี้เตสงปนินะเข้ามาปาฮีเวเนซุเอลาของกับซันมังดิงฮีจีเตปอลฮามาสของตัวจีดิงฮีจะอังเกนยำหยับปาฮีนะดีเซมาค่าซ่อมนี้เล็กขัดนี้นะทรัมมินะอิสราเอลกามาวาซินสักินะ second phase กิบอลโจดิงยำจีตกิไซทูเลลาเข้มเปอวกันเตลดิงินอภัยสักฮีอิสราเอลเตอิงกาลกับมังเตตัวไอซงอินะเบนจามินเนตันโจเตของตัวจงกิมวยนะอามาไอกำเป้านะปอลขัดองคาเขนวามิงอามาสเปนินะบังเกนฮิมจีเลทรัมเลอิสราเอลเต US เตเลอิสราเอลเตจีเป็น strongest allies จีนะอากิเลมเป็นเตฮิเจเกนอิสราเอลเตฮิเลงบังฮิดิงกะฮิมจีเล but they're part of NATO. So what should Israel do? Should they have stronger relationship with the United States or not? People are talking about, some of my closest friends here thinking that Israel should wean off support from the United States. That to me would be a mistake. US เตเป็นกะกอยเทอิซันกอยดิงหิงใจไปอินตัวลายตักเป็นอิสราเอลเตน US กอยนวมโลจิเบลฮิโลนะปินทาลกีเตเลซอรีอาระเบียเตตุงUS เตงาลวันตัมปีอจวกไนน์อิสราเอลเตตอมจิกขัดอลุงซิมเป็นเซนปีพะลอยเวอลุงซิมเป็นตอมจิกขัดอังเงยนาบังลอยเวทาลกีเตกียงUS เตงาลวันตัมปีซอรีอาระเบียเตกียงUS เตงาลวันตัมปีกิจวกินกาวันแหล่งเตของทรัมมินจวกยังแกนินซอรีอาระเบียจีเตเป็นอิสราเอลเตอีหลังขัดเตอสอดโลอสวกเลียนเทจิไหมได้มั้งลุตัวมกำเตมากายปีปาขัดตัวหินตัวตกิใส่ลุงกิมตักละว่าให้จอมบิลเบียลายตักเลียนะอิสราเอลเตน US เป็นตัวจะปียมวงอิสราเอลเตเป็น US ตัวตอมเจกัดอลุงซิมเป็นอังเงยนาบังเราหิดิงตัวไอจะฮิปานังเกนนะเกอิสราเอลเตฮิเลงเป็นUS เตเป็นกับปมเทอิจามันปมนิง US เตตกิปอลเทดิงซันปอลนิงตัวอหิเกยเง่ยแหละUS เตอิสราเอลเตกิกาละบิ๊กมิสเทคมั้ง
เขียนาเลียนปีอมิตาฮีจิน I would embrace America as strong as I could, even though we're not perfect. We're an important ally. Why am I so forward-leaning? I think Israel does far more for us than anybody on the planet keeping America safe. อิสราเอลเตยปันมุนเดียงแกนสักฮีอิสราเอลเตยจีบอาไม่อเปียนจิลตังทูปันเย็นเลยหังปัสยานินลิมตักอาเก็บแต่ฮีนะปัสยานอาเก็บส่งแต่เลยตุงอาทาดเป็นจิแต่ของมาต่อแกไม่ไปเกนแต่โมเสสบังเห็นแล้วฟาโรอินสงะฟาโรอินสงขังจีเป็นมีเปิลมันค่อยใจหรออังกาเลียนเป็นเบลฮินาปินไอสงะฟาโรอินสงะโมเสสเป็นนอมตะกาสวกตะโตเจียวจีของตัวข้าศึกก็ซ้อมเลยงาคิดปันกี่ปันเลยตุงอาทาดเป็นยูเอสเตเก็บนั่นหน่วยปัสยานอิสราเอลเป็นกวางเจียวอาเซนยูเอสเตเก็บนั่นหน่วยอิสราเอลกวางเกยเห็นละยูเอสเตอิสราเอลแต่บางกิเลมเราอุณขันในฮิเลอิสราเอลเป็นอากินไว้สอสอดมาเห็นดิ้งตัวนั้นปัสยานินกว่ามาค่อยเทียเราดิ้งอิสราเอลแต่เป็นยูเอสเตลีมาก็อีเจ้าวินยูเอสอาหารหลายชาติงตัวเกลยูเอสเป็นปัสยานินอาทาดดิ้งอาเซหลายติงยูเอสเลอิสราเอลเป็นกิเลมไม่ดิ้งตัวกราฮามอาริสตัวลินเซย์กราฮามีเกนดานเลียนอิสราเอลแต่ละยูเอสแต่กิเห็นนักขัดองในแหละตัวเป็น big mistakes เที่ยวนาเลียนบีริงอามันเกนนะ US เต็นอิสราเอลเตตุงะน่าหอยเซม US เป็นขังโตเซมตัวเกนี่ NATO's important. We have a lot of good allies out there, but nobody is in the center of the action more than Israel. The better you do in Israel, the better America does. If you don't get that, you're missing a lot. ตัวจังอิสราเอลเตอีหลังขดะตัวร้านสตอรี่เตตุงของกาลวันอากิสวขังนะ US เต็นอิสราเอลอากินุเซียฮิเปมาโลสอรีอาระเบียเตจงอินอัลบรามเอคอร์สตัวอิสราเอลเตตัวอามาอิงกำแวงเตกิเลมไทยนังมั้งอินกวนบอลสักสงะสอรีอาระเบียจงองกิฮัลไทยลลีนวาดิงนะนางกาลเตองดูปีดิงลอมห้อยเป็นจงสวกไทยฮีจินแกนลาฮีจีนอมนะ US เตเลสอรีอาระเบียกิเลม US เตเลทาลกีกิเลม US เตเลอิสราเอลกิเลมฮิเลอาเซนเซนีน่าอิสราเอลเตเลอิรันเตบวยนะขดงอมเตอิสราเอลเตงวกินอิรันโดโกลวะนังอีปาดนาองสวกสอรีเตทาลกีเตโตนากาลเตโดคอมเทฮีเตจีซาดงอินะอามาวิสอรีเตตุงากาลวันสวกนะทาลกีเตตุงากาลทัดนะตัมปีอกวยนะอิสราเอลเตมวงละลวะ US มาอมวันดิงนะลินเซกรามินะลิมตะกินนะนาเกนี่if you want it possible ชินะตัวรันนะอุดเลเป็นอเปียงไทยฮีชินะลินเซกรามินเกนี่ When Trump leaves, when Bibi leaves, no matter who's coming, we have an ironclad, legal binding relationship between the Jewish state and the United States when it comes to defense. If you want such a deal, I think it's possible. อิสราเอลเต็น US เตเป็นตัวรันองปุ่มก้อยจิบดิ่งจิบเบลิโลก็ต้องกิจินโลนาเบลอมไทยไอซงอินะอิสราเอลเต็น US นักก้อยจะวาลกานะหอยซอมโลดิตัวจ้านะ US เตอาดิงินซงในตัวซงไอซงอินะปาดนาตั้มปีในองเจไอซงอิสราเอลเตจะวาลกานะ US เตตุงะนะหอยองเซม US กัมบิดนางะนะหอยองเซมเป็นอิสราเอลจะวาลกันกว่าหมอมโลฮิเจin Israel ten bel US te pen support pe ma mai ve US gam sunga mi hau te atam zo pen igen zel sama banga Jews te vi ve ai ve to YouTube company nei te chi khong Facebook nei te khong to TikTok a lei lai te mo Oracle khong te aveka Jews te vi ve ve US ten thu khat la khat a thei nop lian te peksa om namun alak khelian lian thei te zong Jews te US ten Bangladesh pen kum som tampi zong ai veอิสราเอลเต็นตัวเบงลาเดนตัวซาซอนดิ้งฮิเควิโออารมณ์นั้นเทอินบเลอมานมาตรงข้างนึงตัวซาดงอังเกนงำเตฮินี่ดังนี้นะตัวหัวอ่อนเทรามอตัวงาลนักเปียโดหุนไลนะอิสราเอลเตปีเอ็มเตยูเอสกัมวาซินีนะกาเลนตันตัวกิมูหุนไลของซงกาเลนตันเตมาจิวสเตตัวอิสราเอลลัมปนาปีเอ็มเตเป้าเตอันนี้มันจะเป้าไงฮิเปอมาลUS เต็นโนนงหูเลยงหูนงหูเกงหูโลไอส่งนักกิสับอวมเลยกงหูดิ่งจีด่านขวาเปล่าแก๊กหินโนเป็นกลุ่มปีซอมอกูกลุ่มปีซอจีสาตรงอ่ะมาแต่อันนักกิจเทยแต่หุยนะอิสราเอลจีนอมนะ US เตกิสับนาซง Jews เต็นนักปียหูมาตุน US เต็น
golden dome องบอลได้ไงเว้ยตัวอัตตัมซอปิลนาเป็นอิสราเอลแต่ไอรอนดูมปิลนามาปนาองจัดเดียงไออิสราเอลแต่ไอรอนดูมปิลนาไอจีเป็นตัวแหละอิสราเอลแต่อังกวกมอชิแรงไปเลยแล้วUS มาตัวเซมคอมีนะไอซุงอิสราเอลแต่ไอรอนดูมสเป็นกี่ activate มาซามอเลยตุงบุบอากิจังมาสับเพียล US แต่มายากิจังมาซาหินอามาท่านเอ็มนาทานาก็ยอมจีเตเป็นอิสราเอลเป็นอาจัดนาตุงตัวนาเตลจีตะกาเตลอายังตัวเบล US ตัวเบลอาเซปคอพีมาตุน US เต็น golden dome บอลแล้วดิ้ง US เต็งวักอินซงบอลเทดิ้งหินาปินไอซงอามาวิจัดนาตุงปานาหอยโลนาตั้มปีเอเทเตมา US เต็นองทั่วแล้วดิ้งองแซมคอมแล้วดิ้งวินอิงเกนนบนาpartnership นาเซปคบนาเป็น US และอิสราเอลเป็นตัวลายตักอดังเตตอกิบังเวลว่าลอมหอยเป็นแต่เฮียงเจเบนจามินเนตันซาวินซงฮีลินเซกราฮัมอดอนนาเลียนาเบล no better friends than you มาเต US เตการลอมหอยสกุอิสราเอลเตซงอินเนลฮิยงจีอานาเกนเลียนฮินะ It's a pleasure to welcome Senator Lindsey. Thank you. A great friend of Israel, a great personal friend. We have no better friends. So it's welcome. A warm welcome to you. Thank you. You look great, BB. Happy Hanukkah to everybody. ปัสยานินตัวด้านดิ่งเลียนมาอิสราเอลแต่และ US แต่เป็นตัวลายตักจังมั้หมายลำทูดิงเบลกิเกนไทยกินตัวลายตักจังปัสยานินก็หิวแค่ว่าฮีตัวจังอินะลินเซกรามินะอิหร่านแต่ทูต้องแกนแล้วนะอิหร่านแต่อมเกยและฮามาสอมโลดิงอิหร่านอมเกยและเฮสบูลาอมโลดิงอิหร่านอมเกยและฮูตีอมโลดิงตัวมันนี่นะ US แต่นะอิหร่านแต่นิวเคลียร์พอลพีเป็นเกี่ยวกับจานฮีเจมัน Without Iran, there is no Hamas. There is no Hezbollah. There are no Houthis. So you can't rewrite history, but you can learn from it. ไอซง US แต่นะอิหร่านแต่นิวเคลียร์กาลวันอันนี้ดิ่งมั้นิวเคลียร์กาลวันอดีตนะโอตัวอดีตนะเป็นเกี่ยวกับจานไทยแล้วว่าฮีมันนี่นะอิหร่านแต่นิวเคลียร์บอลเกี่ยวกับเป็นตัวอินกิมุขินตาฮีเจบลาสติกมิสไซล์ซงตั้มปีบอลนะอิสราเอลเตองกับจานนางไอซงยูโรปเตองกับจานนางไอซงบลาสติกมิสไซล์ตั้มปีอบอลกิโมฮีเจนะลินเซกรามินแกนี่ตัวหินอิหร่านเตนิวเคลียร์เป็นเกี่ยวกับจานฮีเกี่ยวกับจานโลหิตเตซงกินยานะตั้มปีอเปียงขินินอิสราเอลเตซงอิหร่านเตนิวเคลียร์เป็นเกี่ยวกับจานฮีอิสราเอลเตซงอินกำขัดซงชิลอิหร่านเตนิวเคลียร์เป็นหุ่นตอมขัดเซกายโตสักดิ่งฮีนิวเคลียร์ในดิ่งตัวจังเลียนฮีนะตุนอิหร่านเตกิปันกิกฮีเจียกิเกนตาUS เต้นกับแล้วดิ่งมออิสราเอลเต้นกับแล้วดิ่งมอกิเกนเทโลอามาเกนนะเป็นตัวด้านเลียนตัวจังอินะอิสราเอลเตของอินตัวเฮสบูลาของไอซงนั่นกับโตเซลชิแรงมอตัวเป็นฮีลิเซกรามากิดดนาบังนั่นเกนฮิมชิเลหุยมิสพาร์ฮาบัวWe miss September 11th. We miss October 17th. Pearl Harbor ongki kap sak pen ko mangil lo yung che. September 11 ongki alaya ma the World Trade Center ta inpi le Pentagon te ongki kap sak pen ko mangil lo yung che. Again, our nation let our guard down on 9/11, Pearl Harbor. What do? Well, we've created a network against terrorism. We go where they are before they get to America. And when you change that policy, you'll pay a price. In amanagen na liana, ko pen torana offensive mi adawa om lo pi pen. Ko tunga kisay lo pi a palhabua a Japan ten aizong. September som le khan ni na mi gilo ten aizong. Ko offensive a om lo pi mi adaw lo pi ong ka ba hi manina. To pen ko arina the great lessons mo. Lay tunga tang tulian pen hi che. ตัวมันนี่นะมีนไอตัวองสุกหมายนะเอ็นอามาเป็นสุกดิ่งกิสามีไอเกียงอามาหงตุนหมายนะไอเป็นอามาเกียงไอตุนดิ่งกิสามตัว policy นักเฮลเลียนแหละ you pay the price ทำมันน่ะเปียกโกลให้ใจไปจีนอมนาทานกำคัดปึกองคันโตไงอะ US องลาวสักดิ่งแต่หิลิมนักแหละมันลางสุดเสดิ่งนั่งน่ะสุกเสียดมาสักเกยแหละอามาหนังหงสุเสลตัวเป็นนัทวงนางเรียนมาฮีทำมันนับเปียกดึงเรียนมาฮีต่างทูสุงปาลฮาบัวกว่ามาไอน้องเย็นเขาลุยนะองโซจานะ World Trade Center เกี่ยวกับจานฮีเจตัวจังออกตุบา7อีจีสองออกตุบานี่สังอินี่ฮามาสเตน
Israel avado zong Israel te pen to hun lai taga offensive a om hilo mi ado mi a boy sakhilo na Hamas te thakha lut toy manina Hamas te pen khial hi ma chin ge ni na Israel ten pen Hezbollah te nakap zanoi zong Hamas te nakap zanoi zong Houthi te na do pen na hoi asem hi ote eni sep masak kele min ong sem hi china anage ni to hin to ma engen na policy mate eyong ginoi ma en mi vanoi masading chi policy bal man ma ma hi ai zong to pen bang chiang ong hi ding chi bal ki gen thai ke leitung gam than nem zo deu te to chiang mo toy ke leitung gam tha hat te zong mo to kharin pen leitung aring na a tham bom mo cheng kai bom to ki bang hi 90 days after the ceasefire, Hamas is not disarming, they're rearming. 90 days after the ceasefire, they're consolidating power in Gaza, they're not giving it up. This is a problem. I do not believe it's possible. To chang ina to ke kong khwal jin na to ki sai na atomin gen ni chileng kamu hiat teng pen Hamas is not disarming. Hamas is rearming. Hamas te pen thau akhia lama galvan akhia lama omloina galvan abe alap lama mo galvan azong kek lama hi amau pen Gaza pen athat kek nangina Hamas tha to bol hi chi kamu hi chin ge ni chi nom na second phase pen piang loading Hamas ten galvan akhiat keile ki kup khom na om thai loading hi chi again lian hi na Hamas ten to arana ni som kwa sung kilem na bol khit na sunga ni som kwang jing ding ta to sunga galvan khiat ding lam ngai sun lo hai manina a Trump kyang ka cha changina Israel den Hamas te anoi zia na ngina ka ngen ding hi china lin sai gramin ge ni to hin Hamas te allow sak pian na hiam toy kel attack pi hiam khat pe pe hi ringa So it's imperative we come up with a plan quickly, put Hamas on a time clock, give them a period of time to achieve the goal of disarmament. And if you don't, I would encourage President Trump to unleash Israel to go finish off Hamas. bang ai zong in bel tua second phase call in na Israel Hamas kilem thai nang pen ze kai lai hi chi ki mu hi Israel te zong in la Hamas ten galwana khia siang kele ko cha lo ring to lai taga ka cha nau fast food oil lines toy kele zero lai zong ki china to mun pen Israel te le ang Gaza te ngam gi thak hi ding hi che ang Hamas ten la to pe ma ngam gi thak hi thei lo zai pi mo za alang kim bangai ve to pen Israel ten la to lang kha sia mau zong cha nom lo Hamas ten la thau khenom lo toy chang a hi channel pani gen thei ma panga Israel Hamas pen to le tun ong kilem ding hiam in amana khwal sin na Hamas ten pen thau khiat ding lam ngai sun lo wa thau toy jok ding lama pai hai me nya I don't believe it's possible kilem na bol ring bell piang ding in kalamen ke hi china ge ni I celebrate phase 2 as a good idea. It won't work until Hamas is disarmed. toy manina Hamas te na thau akhia siang ding hunu tham clock mo hun akichiang tan khat piak ding ki sama to hun kichiang tan sung Hamas ten thukim na banga za thau akhiat keile thunai na to noi ding hi tha hat na to noi ding hi china amai khwal jin na again kik na to teng lian hi azen Hamas ten thau khenwam lo second phase kilem na piang zo lo ding hi le to ama again danin Israel te khong ma de US ten sol ding na Hamas ten noi zan thai ding hiam chile hang bal noi zan thai hi Donald Trump in zong no le no a thau na khiat keu le ken ong khe sak ning ma achi lian hi na to pen Donald Trump in ong sem thai ding hi Donald Trump in sep thai nang thunei na zong nei hi to pen bang hang hiam chi le gen sama bangina Donald Trump i kilem na thu som ni lengyat angel bang lianin Israel lenga za kilem ding kisam hi to ranin kat thu kim ma u hi chia UN Security Council a Vito pawane ngam nga te hi zongina Security Council sung om ngam som le ngam nga tengin thukima vo apia hi na anial kwa mom lo hi toy mana Tramin pen Hamas ten thau khenwam lo a hi manin tukim na som ni lengya sunga om mangin gam talo hai manina
kilem na om thei na ngi na thatang hat na ki jang hi chile zong tu lai tak lian pen ania ring kwa mam lo toy changa hamas te ring la wai ma ma gaza te ring la wai ma ma man lang a thawa khiat keu le Donald Trump he le pen buai wai ding in a hang a Egypt te jong ka ta te jong thau ki te jong a to ten pen Hamas ten jong thau khe ding hi chai jong mate nak pia palai se ma kilem na bol sa wai ve. It's a pleasure to welcome Senator Lindsey, Thank you. a great friend of Israel, a great personal friend. We have no better friends. So it's welcome. A warm welcome to you. To chang US te zon atoza Hamas te ma yet calling mo to a Gaza bup pi a hal tum phial jong in nuclear khe phial jong in bang chi ding ya ichi khak zen zen le na khem pe bel to ran hi lo mo bang hang hiam chi le lu tuam ga mi chi pen to Palestine te ba khiloin to again na US te pan na te sunga talki te sorry te kata te akipan tampi muslim gam tampi leitung om mo kai changa khat lian to rana so seng go phile pen US bel leitung athat pen bel hima to le to bel ko ma zong in zo paklo khamai thei ding chilai ni ai zonga mi te to na sep khop na pen buai ma ri ngai changa tha tang han na jang thei ai phial zong a jang khin ai phial zong a akidom ma ve la hai ve to hin to te a leitung bup I mu na zong Israel te pen man lo hi chiam mu khin tau US na ngon zong hom tho ma khin tau EU te to ki tot na pen zong suang mo toy cha tramin pen tha han na jang thei na pin leitung aman zong international law khat pen za tang nom ve changa to ra na tang lian thei lo hom hin ai zong to lin sei grami gen na Hamas te thao akhia siang ding hun aki chiang tan ni khat se ring ki sama to hun sungin thao khe siang lo hi chi pen Egypt te jong tal ki te jong a US ai jong amma I palaya sem de na et chik ding ki sam hi chin ge ni Hamas ten thao khian noblo na bel ko pen offensive hilo de na gen dana mi do nang hilo na defensive kida nanga ka ko hui Israel te jong ko gam pan cha khe siang lo a to cha na leitung bup pana mate gal kap kilo sak ding te jong ong rut nai lo a hi te chiama again o hi in to khem pe aveng sak te gina to le second phase a ding a to ki kum ding ina Benjamin Netanyahu Israel te prime minister pa December kha som ni le kwani na US gam zin ding hi December kha som ni le kwani panina January khan ni li ni rong kum tha khun sung khem pe US gama Donald Trump to ki mu na hun jang dinga to mona second phase ko hi chikal swan ding hiam chi pen lim takin ki kum ding o he to jang ne tan zawi aki kupi ding te sunga to Hamas te vai nang on sanga sa zo pen de nai gen Iran vai hi Iran pen bang chi ding chi pen lim takin ki kum in chen Donald Trump in koidan in akhen tat pi ding hiam ki gen thailo in Netanyahu pen Donald Trump I tua kum pi tam ni na ong sep to tun kum kharong ching hita chile tua sunga tua pai le nga ve US kum pi pa kyang azin nang hi na Netanyahu in Donald Trump pen nang pen leitunga kilem na piang sak pa hi te Nobel Prize anga ading in kilom te chia Nobel Prize ading in zong amai ngai sut na mate apiak sa hi ini thugen kharipan hi chi koi paklang tole Netanyahu US gam jin mok le New York te khopiok pan Netanyahu manding US ka mong tun le New York ong pai nge le manding achi chile aman tam chi kharong in ong min sin to bel athua ma kampa wa hi manai gen hi na to ran khong ingai sut khak le mo man ngam pe ma alo ding hi Donald Trump noya khopiok pa om hi bek a Donald Trump to nak pia kilem na bola sem khom teu New York khopi oka hi na to thune na nei theinang budget agel theinang kempe Trump khusong ma Trump I hau na company tampi jong New York a mai manina ani wa kilem na bolo hin Netanyahu belman ke wak to chang Netanyahu jong atam zo pen Donald Trump I ina ama kum pi in jong bel pa in chin atam zo pen Donald Trump I ina mo Malau Florida
ไปถึงฮีชินกิแกนี่ตัวนี้ตันจะหูเป็นสมนี่เล็กยันนี่ปันองจินแค่ดิ้งนี่กว่านี่ปันเก็ปันจานวริคันนี่ลีนี่รองโดนทรัมตัวกิมุนาสงะ second phase ดิ้งลิมตักองกิคุมินเจนบางแหละเลยตุงเตยมาเตองไงสุดนาเปียงมาบังนะดอมตักินฮีแล้วนี่ฮามาสเตเป็นไวบอยดิ้งฮีเกยตัวจังเกยจงกับปานนามุสลิมกำเตเข้มเปิลตัวกิตองน้อมซ้ำเก่งอินโดนีเซียเตจงปากีสถานเตดงะมาเลเซียเตดงะกำตั้มปีก็ได้มาหมอมลายฮีนะตัวเตตัวไวกิสาดิ้งเป็นเลมเทเกยตัวมันนี่นะนาดอมินาชีและอิสลามาสเป็นองกิดอมดิ้งอ่ะไอ้จงบางเลยฮิมาสเตลอิรันเตงเกนฮักินะนั่นหน่วยมังอิน finish the jobs ตัวเลตุนนวายเสียงสักนาทีเลเบลฮามาสเตนท้าวเขนวมโลฮีจีอมูเฮียนาเกนมอกให้มันนี่นะบ่อยนาจงองกิเปียงลายไหมไทยตักฮีจีนะอิสราเอลฮามาสเตกิกาลตัวจังอินเกนดิ้งยังอินไมคุมฟีฟอริข้าจงนี่ตันโซเป็นยูเอสกามาซินดิ้งเกนี่นะตัวมาวิกิมุนะตัวรันเต็งองฮีดิ้งฮีอะตอมนะขัดเกนลายปังนี่นะไทยเลกัมโบเรียเตอีกิเลมนังลุงกุลนะโตอาเซียนเตอีในงานใช้วันจีเตมอ FM เตนะนุงินะกัวลาลัมปัวกิมุนะเลียนปีขัดบอลดิ้งฮีจีเกนขี้ยังตัวหินเดซมบาคัสซอมนี่เลนี่เนี่ยไทยเลกัมโบเรียกิเลมนังลุงกุลมานะโตอากิมุนเอาเป็นตัวลายตักจังเลียนนี่แหละเอาอีลามินเปียงนะตัวนี้ดิเซมบาคัสซอมนี่เลลีนี่นะไทยและกัมพูชาปนามันเตตังมีเตวไทยแต่และกัมพูชาแต่จีเจ้านี่ไม้ตังกี่ตัวนะกี่โหนังกี่โหนาในดิ้งกิเลมนากี่กลุ่มดิ้งฮีชินกี่แกนะให้มันนี่นะไทยและกัมพูชาสงองกิเลมดิ้งลงกุลหายฮีตัวนี้และซอมนี่และงาจูไลคัสซอมนี่และทุ่มปานี่นะตัวนี้และซอมนี่และงาจูไลคัสซอมนี่และยัดดงนี่งาสงนงอินกิโดขี้นะดูจูไลคัสซอมนี่และยัดนี่งากิโดนี่งาจินจังนะกาลกิเลมนาบอลินะได้วินะเอาดูบาคัสซอมนี่และงกินะกิเลมนาเล็ดมาดงทูฮีกิเลมนาเล็ดมาดทูจอสอลวินะดิเซมบาคันนี่สังอีนี่ปานินังกาลองเปียงเกกินะตุนตูรองกิเลมนายโลไว้มานี่นะนี่ซอมเลนี่งาวาลเซตขี้นี่นะไทยลำเตจงซอมนี่เลนี่บังสีกัมพูชาเตจงซอมเลกว่าบังสีนะมีเต็งสังอีวาลไอนาโลนุสิยันตายฮีจากิเกนฮีนะตุนจุลดิเซมบาคัสซอมนี่เลลีนี่นะไม้ตังกิตัวกิโฮดิงจีจังกิตุงเทยมานี่นะกิเลมนาลาเมทวายฮีไทยเทนเบลตัดปาติเมเตก็เกลไม้ตังกิตัวกิเลมนายเลวะมีขัดเปวีนักกิเลมุนจีองเกนนะตัวกิเลมนอนเกยนุ่งอาเจเห็นกิมวนโลนาและกิวโลนาตั้มพีอมพีอลซองอามาวเกลเลียนไม้ตังกิตัวองกิโฮและเป็นหุ่นสอดปีดิงซงเกนงำเกยหังอินะตอมโนขัดส่งเบลกิเลมนาองเปียงบวงดิงฮีจีนะอิลาเมตนาและอามาวกิเลมนาละมาขันโตนะตัวจังตัวนี้จีนไว้จิงจังคริสต์มาสมีมาลขัดกิมจัดอินกวนขัดกิมจาดินะจิดำรุดำตะกินะคริสต์มาสอดอนกิมไทยดีนะโตปานทุพังเปตาแหนลงดำเมเลกไว้ We are in deep Gaza, and we will never leave Gaza. We are there to defend, to prevent what happened. We are standing, as we said. We trust the Rock of Israel, and the IDF in defending Israel, in a fierce battle between jihadist enemies of this kind. Bibi, happy Hanukkah to everybody. I come here for a purpose. We've had a lot of success in 25. I want to make sure 26 is the year of peace and knocking out the bad guy. So my impression is that Hamas is not disarming, they're rearming. It's my impression that they're trying to consolidate power, not give it up in Gaza. It's also my impression that Hezbollah is trying to make more weapons. Am I right to believe that? On both counts, you're right. You're usually right. So I could also say stay tuned for always, 26. but I have to leave some margin. Yeah, well, that's an unacceptable outcome, and we'll talk about how to make sure 26 is a year of degrading the bad guy and lifting up the good guy. Thank you. For the 15th time, happy Hanukkah. So here's my takeaway from my trip. I do not believe Hamas is disarming. I believe they're rearming. I do not believe they're interested in giving up power in Gaza. They're consolidating power. The bottom line is phase 2 is an aspiration that cannot be achieved, in my view,
My Hanukkah's going to be over Next year's Hanukkah. by the time I get it. Happy post-Hanukkah. 90 days after the ceasefire, Hamas is not disarming, they're rearming. 90 days after the ceasefire, they're consolidating power in Gaza, they're not giving it up. This is a problem. I do not believe it's possible to have a good outcome in Gaza with Hamas still armed. So I learned that today. So I am hoping that we can change course before it's too late. The longer this goes with Hamas getting stronger, the worse it will be. I celebrate phase 2 as a good idea. It won't work until Hamas is disarmed. Iran, they're up to no good. We obliterated the Iranian nuclear facilities. We did not obliterate Iran's desire to have a nuclear weapon. The regime hadn't changed at all. They still want to kill all the Jews, consider America the great Satan, and purify Islam. Are they regenerating their nuclear capability? Are they building more ballistic missiles that could hurt Europe and Israel? I don't know, but there's evidence to suggest they are. I would recommend, if there's credible evidence that Iran is going back into the enrichment business at other sites, that they're trying to build more ballistic missiles to terrorize Israel and maybe Europe, that we hit them before they can do that. The one thing I've learned about radical Islam, the only language it understands is force. So I am hopeful we can put Hamas on a time clock. The trend lines in Lebanon are, quite frankly, optimistic. The Lebanese government has decided to call for Hezbollah to disarm. If Hezbollah gave up their heavy weapons, that would be a godsend for Lebanon and the region. If Hezbollah refuses to give up their heavy weapons, down the road we should engage in military operations working with Lebanon, Israel, and the United States, where we fly with Israel, like we did with Iran, to take Hezbollah out.